สวัสดีครับทุกคน ผมได้ไปเห็นคลิปโฆษณาในออนไลน์ที่มีการขัดไฟหน้ารถยนต์และใช้ไอของน้ำยาพ่นทำให้ไฟหน้าที่เคยเหลืองกลับมาใสเหมือนใหม่ผมเลยสั่งซื้อชุดขัดและน้ำยาพ่นมาลองดูว่ามันทำได้จริงๆหรือและทำไมถึงทำได้แต่ผมจะมาลองกับไฟหน้ามอเตอร์ไซค์ที่มีรอยถลอกบางส่วนจากการเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ครับซึ่งนี่เคยผ่านการใช้กระดาษทรายขัดมาแล้วเรามาเริ่มกันเลยโดยเริ่มจากล้างไฟหน้าให้สะอาดก่อนจากนั้นก็จะใช้ชุดขัดที่ซื้อมาเริ่มจากกระดาษทรายเบอร์180ซึ่งค่อนข้างหยาบเลยขัดขณะที่เปียกอย่าขัดแรงมากเพราะจะทำให้เกิดรอยลึกแล้วก็ใช้น้ำล้างบ่อยๆให้พื้นผิวเปียกจะได้ล้างฝุ่นพลาสติกที่เราขัดออกไปด้วยต่อไปก็ตามด้วยเบอร์240ทำเหมือนเดิมขัดไปเรื่อยๆไม่ต้องแรงมากผมจะขัดเฉพาะบริเวณที่เป็นแผลถลอกดูก่อนเราก็ล้างน้ำตามบ่อยๆต่อไปก็เบอร์320เมื่อขัดไปก็จะรู้สึกได้ว่าพื้นผิวมันเรียบเนียนขึ้นแต่ผมรู้สึกว่าพื้นที่ที่เป็นแผลถลอกมันขยายไปเรื่อยๆแล้วแต่ก็ไม่เป็นไรลองดูต่อไปก็เบอร์600ขัดแล้วก็ยิ่งเนียนขึ้นอีกแล้วก็ยังคงต้องล้างน้ำบ่อยๆต่อไปก็เบอร์1000จะเห็นถึงความใสมากขึ้นเมื่อเราล้างน้ำต่อไปก็เบอร์1500สุดท้ายไม่รู้สึกถึงแรงเสียดทานตอนขัดมากนักเมื่อล้างน้ำออกก็จะเห็นความใสได้มากกว่าตอนที่เราขัดเบอร์แรกๆคราวนี้ก็มาเตรียมพื้นที่เพื่อจะพ่นไอ้น้ำยาปิดกระดาษรอบพื้นที่ที่จะพ่นกาพ่นไอ้น้ำยาลักษณะเหมือนถ้วยสเตนเลสที่มีกลวยด้านบนที่ใช้ไฟ12โวลต์ DC เราสามารถนำสายไฟนี้ไปคีบกับแบตเตอรี่รถยนต์ได้เลย เราก็ใส่น้ำยาลงไปผมได้สัมผัสน้ำยาโดยบังเอิญมันเป็นสารละลายที่ระเหยง่ายมากๆและผมก็ได้ไปหาข้อมูลมามันคือสารละลายที่มีส่วนผสมของอะซิโตนโดยที่อะซิโตนนี่แหละเป็นตัวหลักที่จะทำให้กระจกไฟหน้าของเราใสได้ด้วยการที่อะซิโตนเป็นตัวทำละลายที่ดีมากในทางเคมีไอของอะซิโตนจะไปละลายผิวหน้าระดับไมครอนเพื่อปิดรอยขีดข่วนเล็กๆทำให้มันดูใสดังนั้นการพ่นน้ำยานี้ต้องทำที่อากาศถ่ายเทสะดวกแต่ไม่ควรมีลมแรงเพราะมันจะพัดไอระเหยที่เราพ่นทำให้ไอระเหยไหม้ไปถึงเนื้องานพลาสติกที่ถูกละลายผิวจะขาดเกราะป้องกัน UV ดังนั้นควรพ่นแลกเกอร์สำหรับพลาสติกหรือทาน้ำยาเคลือบแก้วทับอีกชั้นเพื่อให้คงความใสได้นานขึ้นเราก็พ่นให้ไอมันโดนกระจกไฟหน้าไปจนทั่วนะครับและนี่คือผลลัพธ์ที่ผมได้พ่นไอระเหยของน้ำยาไปแล้วมันกลับมาใสเหมือนเดิมแต่รอยต่อระหว่างพื้นผิวที่เราขัดและพ่นน้ำยากับพื้นผิวที่เราไม่ได้ขัดมันจะเป็นรอยที่แม้จะพ่นน้ำยาเข้าไปมันก็ไม่ใสครับดังนั้นบอกได้เลยว่าถ้าไฟหน้าคุณมีแผลถลอกแค่บางส่วนคุณก็ต้องขัดให้ทั่วทั้งหมดและพ่นน้ำยาอย่าขัดแค่บางส่วนไม่งั้นจะเป็นแบบผมนี่ผมจะขัดใหม่ทั้งหมดตั้งแต่ต้นด้วยกระดาษทรายทั้ง6เบอร์ด้วยขั้นตอนแบบเดิมแล้วเรามาดูผลกันอีกทีนะครับหลังจากขัดใหม่ทั้งหมดแล้วก็พ่นน้ำยาอีกครั้งทั้งหมดดูเลยครับนี่ครับข
ราวนี้กระจกไฟหน้ารถมอเตอร์ไซค์ผมกลับมาใสใหม่ทั้งดวงแล้ว ก็สรุปว่าการขัดไฟหน้าได้ใช้น้ำยาที่มีส่วนผสมของอะซิโตนทำให้ไฟหน้ารถกลับมาใสได้จริงตามที่เห็นในคลิปโฆษณาสินค้าที่ผมซื้อมาลองใช้ในคลิปดูตามลิงก์ในคอมเมนต์และคำอธิบายคลิปได้เลยนะครับไว้เป็นแหล่งอ้างอิงในการซื้อมาลองใช้กันครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ